เปิดปุ๋ยจะกระสอบเท่าแก่ที่หาสอบ ยังสิเบิดหน่อยแท้มุ้ยเงินเกื้อยูเรียจักสอบเบิดยูเรียจักสอบสอบยูเรียนี่ละอายุเรียนี่ละยูเรียอย่างเดียวบ่ได้ใส่สูตร15บ่ได้ใส่สูตรหยังเลยห้องขี้ไก่เบิดหลายอยู่บ่ห้องขี้ไก่ที่ใกล้ห้องเครื่อง10 ล้อโอ้ใส่ขี้ไก่10ไอ้เครื่องรถ10ล้อพื้นที่4ไร่เบิดใน20โลใน18 19 โล18 19โลปลูกพันธุ์อีหยัง339 339นี่ละฟักมันนี่339ฝากหน้าแห้งกัน ลูกแอมันลูกแอโอ้ยดูถูกกันพันกับโพดเขาโพดเสียบริษัทเด้อนี่ว่าฟัก3ด้วยนี่โอ้ฝาก3โอ้ฝาก3นะครับนี่โอ้ฝากแรกท่อแขนตามที่ผมลงให้เบิ่งฝาก3เดี๋ยวครับผมเคยถอดแต่ว่าถอยนะครับวันนี้ฟ้ามาเกี่ยวกับโพดสะอาดนะครับนี่กำลังเต็มกลุ่มแรกนะครับรถ70แรกนะครับนี่กำลังเต็มรถแรกนะครับมี2,000นะครับที่เพิ่นปลูกไอ้339กับ789นะครับพอดี339ในมันเบิดก็เลยเอา789ใส่นะครับพื้นที่4ไร่นะครับนี่ปลูกเบิด20โลนะครับปลูกเบิดใน20โลครับเบิ่งไอ้120มื้อนะครับเกี่ยวเดี๋ยวผมแกะในให้เบิ่งนะครับหัวเต็มแล้วครับนี่ถ้าให้น้ำพ่อนะครับหัวเต็มหัวจะเต็มแบบนี้นะครับนี่ในก็เต็มนะครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนะครับว่าพื้นที่4ไร่เพิ่นจะได้จักตันนะครับนี่ครับมาเก็บฟักม่วนที่รถมันเกี่ยวบ่ถึงนะครับบัดนี้ก็ใส่เครื่องปั่นเขานะครับครับบัดแล้วนึงในใหญ่ดีนะครับนี่ซุ่มอยู่เด็กซุ่มอยู่เนี่ยเบิ่งเดี๋ยวถ้ารอปุ่มซ้อนนะครับอันนี้มองได้มันต้นห้ามันกะฟักไงนะครับนี่ครับฟักไงหัวเต็มตัวนี้หัวเต็มนะครับนี่ตัวนี้เต็มดีแห้งนี่ฟักไงฟักไงครับจอกลางเดี๋ยวถ้าติดตามมึงนะครับพาหลุนเบิ่งว่าพื้นที่สีไรนะครับเขาโพดห่างๆสิฟักไงมันเกิน5นะครับแต่ว่ามันหักฟักไงเดี๋ยวจังหลุนกันเบิ่งนะครับว่ามันสิได้จักตันนะครับเดี๋ยวผมนั่งเก็บฟักข้าวโพดต่อครับนะครับ2เต็มแล้วเต็ม2แล้วกำลังไปเท2กำลังไปเทนะครับนี่พื้นที่สีไรบ่มีคันแท่นะครับโลคันแท่ออกเบิดเกี่ยวง่ายครับใส่หอดปุ๋ยกับใส่
งดน้ำให้พร้อมไอ้แก้วตันละจักร้อยนี่โอ้แก้วอะไรละจักร้อยโอ้โหแก้วอย่างเดียวโอ้ยต่อท่าแห้งโอ้แก้วฟรีเนาะ มีหน้าที่แก้วอย่างเดียวนี่ครับไอ้รถเกี่ยวคนเขาสิแต่งลักษณะนี้ครับนี่ตัวนี้เป็นมือควักมันเนี่ยครับมือควักเขาแต่งบางคนตะแกรงรัดข้าวโพดโป่งใส่นะครับด้านข้างเนี่ยก็กันข้าวโพดโป่งออกกันฟากมันเตียงออกนะครับนี่ครับ60 แรง70 แรงนะครับกระแต่งได้เดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ให้ครบชุดนะครับน่ะเสร็จแล้วสองรอรุ่นสามนะครับวันนี้ครับเต็มอีกแล้วรถที่สามนะครับนะกำลังไปที่สามเห็นว่าให้ปลูกฟรีเลยสิยามมาเด้นี่ครับนี่สามครับนี่เดี๋ยวถ้าชมที่สี่ครับเต็มอีกแล้วที่สี่นะครับนี่สี่เต็มแล้วละตันสองนะครับนี่ข้าวโพดละตันสองขาเกี่ยวเขาละ700-800 โลนะครับเหยียบน้ำโอ้หมดอ่ะไปวงจรครับข้าวโพดที่สี่ก็ตั้งเครื่องรถอยู่กำลังแล้วไปกายเครื่องนะครับนี่
ครับข้าวโพดบ่แห้งปานใดนะครับนี่ยังอยากซุ่มอยู่พอดีฝนมันตกมาบาง3-4มื้อที่ผ่านมานะครับคาดว่าประมาณ32-33%นะครับข้าวโพดนี่พอท่านถึง120มื้อนะครับ119มื้อเหลืออีกมื้อหนึงนะครับสิครบ120มื้อเกี่ยวเลยนะครับนี่บรรยากาศดีครั้งนะครับวันนี้บ่ฮ้อนปานใดแดดอยู่แต่ว่าบ่ฮ้อนนะครับลมเย็นโชยๆลมเย็นบ่อยๆเบิดแล้วครับผมที่เดี๋ยวรอติดตามผมหาต่อนะครับวันนี้ไปแล้วรอบหาครับวันนี้เกี่ยวอย่างเดียวตัวนี้เป็นสวนของอ้ายนะครับนี่เกี่ยวกับโพดอ้ายเดี๋ยวสอบถามเบิ่งเบิดปุ๋ยเจ้ากระสอบเบิดปุ๋ยเจ้ากระสอบเท่าแก่ สอบนะที่หาสอบ ยังสิเบิดหน่อยแท้ มุ้ยเงินเกือ ยูเรียจักสอบเบิดยูเรียจักสอบ สอบยูเรียนี่ละอายุเรียนี่ละ ยูเรียอย่างเดียวบ่ได้ใส่สูตร15บ่ได้ใส่สูตรหยังเลยห้องขี้ไก่เบิดหลายอยู่บ่ห้องขี้ไก่ ที่ใกล้ห้องเครื่อง10 ล้อ โอ้ใส่ขี้ไก่10ไอ้เครื่องรถ10ล้อพื้นที่4ไร่เบิดใน20โล มันไหน18 19 โล 18 19โลปลูกพันธุ์อีหยัง 339 339 นี่ละพักมัน นี่339ฝากหน่อยแห้งกัน ลูกแอมันลูกแอ โอ้ยดูถูกกันพันธุ์ข้าวโพดเสียบริษัทเด้อนี่ว่า พัก3เด้อนี่ โอ้ฝาก3โอ้ฝาก3นะครับนี่ โอ้ฝากแรกท่อแขนตามที่ผมลงให้เบิ่งฝาก3ครับนี่ก็รอลุ้นให้กันนะครับนี่ว่าพื้นที่4ไร่นี่นะครับเบิดใน17-18โลมันสิได้ข้าวโพดจักตันนะครับนี่รอลุ้นช่วยกันนะครับที่หานะครับนี่ที่หากำลังไปเทที่หาแล้วก็ที่เหลือบ่พอดอก ที่เหลือนี่ก็ยังอีกไปกลับเบิดพอดีฟังทั้งพุ่นก็ยังอีกบ่โอ้หาเทแล้วครับนี่พอดีสิได้ซื้อไว้จักสอบครับก็ให้หนูกินนะครับก็ได้เกลือหนู
บิดแล้วครับนี่กลุ่มที่หาเบิดแล้วนะครับนี่แล้วปึ๊บเอาย่างอยู่ตัวนี้แต่มันเหลือไฟเดียวพี่น้องร้ายคักพี่น้องมาเก็บกระโพดร้ายคักแบบร้ายเลยครับพี่น้องร้ายปลูกกระโพดต้องพี่น้องร้ายเพราะว่ามันต้องเก็บฟักที่มันโลนมันเหี่ยนะครับนี่ตัวนี้ปลูกช่วงเดือนกันยานะครับเนี่ยมาเด้อพี่น้องปลาดุกปลูกแต่เดือนได้กระโพดนี่จำได้อยู่บ่ตุลา19 ตุลา29 ตุลาโอ้จำมือบ่ได้เลยนี่29 ตุลานี่นะครับถ้าปลูกช่วงเดือนตุลานะครับกระจำปลายเดือน29 ตุลานะครับนี่แต่มาเกี่ยวช่วงนี้นะครับช่วงเดือนกุมภานะครับนี่เดี๋ยวรอรุ่น
สุดท้ายนะครับนี่ครับเหลือหล่องเดียวนะครับนี่ปุ่มที่6ปลาเทียมนะครับกายเครื่องอยู่ปุ่มที่6กายเครื่องอยู่นะครับเนี่ยประมาณ6 ตันกว่าๆนะครับอยู่ในอุ่มนี่ประมาณเครื่องอุ่ม7 ตันบ่ถึง7 ตันหรือนึอาจจะประมาณเนาะประมาณ6 ตันหากาว่า เตรียมตัวไปขายข้าวโพดบ่โอ้โอ้ยเป็นอบตกันอย่างเสร็จแล้วเอาฝักหนึ่งผมผู้ชายทายประตันค่าให้ไว้ให้หนูอยู่นะครับนี่2 สอบซื้อน้ำเพิ่นไว้ให้หนูครับหาอุ้มกับประมาณเครื่องอุ้มบ่ถึง7 ตันพื้นที่4 ไร่เบิดใน17-18 โลนะครับนี่ปุ๋ยยูเรีย5 กระสอบขี้ไก่บ่ถึงเครื่องรถ10 ล้อนะครับเพราะว่าเครื่องรถ10 ล้อเอาไปใส่รุ่น2นำนะครับปูนไกลๆพุ่นมี2 รุ่นของกุ๊กใหม่ตายพุ่นนะครับผมนะครับมองปลายมือกุ๊กใหม่ตายขี้ไก่เครื่องรถ10 ล้อนะครับใส่ได้หลายหม่องอยู่นะครับนี่เดี๋ยวพ่อตาเพิ่นมาแต่ขายก็สิถามให้ในคลิปเลยนะครับว่าได้จักแสนว่าได้เงินจักแสนเนาะเฒ่าแก่ข้าวโพดสิไรสิได้จักแสน มีเพื่อนเรา30 โล